มเปญจะเริ่มสร้างขึ้นมายังไงดีบางคนก็แค่สร้างมันจะออกมาดีหรือไม่ดีก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่พรสวรรค์อย่างนั้นเหรอคุณมีเรื่องราวที่อยากถ่ายทอดตัวละครสุดคูลเรื่องราวน่าตื่นเต้นระบบที่ซับซ้อนหรือแม้แต่โลกที่สวยงามแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีคุณไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดมันออกไปยังไงให้มันดีและน่าสนุกสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง One to T One Stop Service for Your TRPG กับผมเจมส์มอมิเลียนวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเริ่มสร้างแคมเปญและนั่นก็คือโครงสร้างแคมเปญแม้ว่าคุณเนี่ยจะเป็นสายด้นสดคุณอาจจะ เริ่มเขียนแคมเปญลงบนกระดาษเลยโดยที่ไม่ต้องมีโครงสร้างอะไรเลยก็ตามนะถึงอย่างนั้นเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันก็ยังคงไม่ไปไหนนะมันก็ยังแฝงอยู่ในแคมเปญของคุณไม่ว่าคุณเนี่ยจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการดีที่คุณเนี่ยจะรับรู้ถึงมันเข้าใจมันและสุดท้ายสามารถนำมันไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเอาละครับก่อนที่เราจะเริ่มกันนะผมควรจะต้องบอกกับทุกท่านก่อนว่าหัวข้อในวันนี้นั้นเป็นหัวข้อที่เฉพาะทางมากๆแล้วก็เป็นการอธิบายในเชิงวิชาการที่มากพอสมควรตัวผมนั้นเนี่ยจะพยายามทำออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุดแต่นั่นก็แลกกับการทำภาพกราฟิกที่มันหวือหวาที่ลดลงแต่เนื้อหาที่ผมพยายามจะทำให้ทุกท่านดูนั้นมันจะสามารถที่จะกดหยุดกดย้อนหรือแม้กระทั่งถ่ายภาพหน้าจอเก็บไว้ดูได้หากทุกท่านฟังไม่เข้าใจในทีแรกหรือเนื้อหามันเยอะเกินไปและนั่นก็คือเป้าหมายของคลิปนี้โครงสร้างแคมเปญตัวผมนั้นแยกเรื่องราวออกจากโครงสร้างอย่างชัดเจนและในคลิปนี้ผมจะพูดถึงแค่เรื่องโครงสร้างเท่านั้นแคมเปญที่สมบูรณ์จะประกอบด้วย2ส่วนทั้งโครงสร้างและเรื่องราวสำหรับส่วนของเรื่องราวซึ่งจะรวมส่วนของWorld Building เอาไว้ด้วยและโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าเนื้อเรื่องและ World Building จะไม่สามารถรวมกันและจบได้ภายในคลิปเดียวดังนั้นแม้ผมจะบอกว่าแคมเปญที่สมบูรณ์จะประกอบด้วย2ส่วนแต่ผมเนี่ยจะขอแบ่งเป็น3คลิปนะครับก่อนอื่นเลยผมจะต้องพูดถึงข้อจำกัดของสิ่งที่ผมจะอธิบายหรือยกตัวอย่างให้ทุกท่านดูและจากนั้นเนี่ยผมจะพูดถึงคำศัพท์ต่างๆที่ทุกท่านต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มรับฟังจากนั้นผมถึงจะเริ่มเข้าเนื้อหากันได้อย่างแรกข้อจำกัดตัวความรู้ด้านโครงสร้างนั้นสามารถนำไปปรับใช้ได้ทุกTRPG เพียงแต่ว่าตัวอย่างหรือคำแนะนำที่ผมจะให้ในคลิปนี้นั้นยึดตามเปอร์เซ็นต์ TRPG ที่คนเล่นเยอะที่สุดเพื่อประโยชน์แก่ผู้ที่เข้ามาดูให้ได้มากที่สุดและ TRPG นั้นก็คือ Dungeons and Dragons ในปัจจุบันแม้ว่ากระแสของ Dungeons and Dragons จะตกลงไปหากแต่ยังคงครองสัดส่วนคนเล่น TRPG เยอะถึง 52% จากทั้งหมดดังนั้นตัวอย่างหรือคำแนะนำผมจะยึด TRPG Dungeons and Dragons เป็นหลักสิ่งต่อไปที่ผมจำเป็นต้องบอกก็คือความหมายของคำต่างๆในแง่ของ TRPG ให้ผู้ชมทุกท่านเข้าใจตรงกันก่อนคำแรกก็คือแคมเปญคือการที่เรามาเล่น TRPG ด้วยกันในเนื้อเรื่อง1เนื้อเรื่องคำต่อมาลองแคมเปญหรือบางทีเราอาจจะเรียกมันแค่ว่าแคมเปญเฉยๆเลยก็มีมันก็คือการที่เราเล่น TRPG กันในเนื้อเรื่องเดียวกันหลายๆครั้งจนกว่าจะจบลงอาจจะ16ครั้งหรือ30ครั้งแล้วแต่ GM และผู้เล่นทุกคนจะเป็นคนกำหนดต่อมาช็อตแคมเปญคือแคมเปญที่มีกำหนดระยะเวลาจบสั้นๆอาจจะเล่นกันแค่ 2-6 ครั้ง One Shot คือแคมเปญที่เล่นจบภายใน1เซสชั่นการที่เราเล่นกัน1ครั้งโดยที่เราจะกำหนดเวลาวันในการเริ่มแคมเปญและความยาวในการเล่นแต่ละครั้งโดยจะถูกกำหนดขึ้นมาตามความสะดวกและข้อตกลงของผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนเรียลโรดคือการที่เราเล่นในเซสชันนั้นและไม่มีทางเลือกให้กับเราไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยดังรถไฟที่วิ่งไปตามรางลีเนียคือการที่เราเล่นในเซสชันนั้นและมีทางเลือกต่างๆให้เราเลือกเดินได้เหมือนดันเส้นถนนที่แยกทางหรือบรรจบกันแซนด์บ็อกซ์คือการที่เราเล่นในเซสชันนั้นแล้วแทบจะมีอิสระในการทำอะไรก็ได้เหมือนดังเด็กที่เล่นในกระบะทรายอยากจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ได้เอาล่ะจากที่ทุกท่านเห็นถึงความหมายของคำว่าเซสชันใน1เซสชันนั้นเราจะเล่นมากเล่นน้อยไม่เท่ากันโดยปกติแล้วหากเราไปเล่นที่ร้านบอร์ดเกมเราก็มักจะเล่นกันทั้งวันเลยก็คือ8ชั่วโมงส่วนการเล่นออนไลน์นั้นเรา
มักจะมีเวลาในการเล่นน้อยกว่าผมขอกำหนดเป็น4 ชั่วโมงก็แล้วกันอย่างที่เห็นว่ามันมีเวลาเล่นที่ต่างกันถึง2 เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโครงสร้างแคมเปญที่ผมจะกล่าวถึงในคลิปนี้นั้นยึดถือตามหลักการเล่นออนไลน์หรือก็คือเซสชั่นละ4 ชั่วโมงนะครับโดยทั่วไปแล้วใน1เซสชั่นของแคมเปญใน TRPG นั้นจะแบ่งเป็น3 สไตล์การเล่น 1. การต่อสู้ 2. การพูดคุยและ 3. การสำรวจเราสามารถเลือกสไตล์การเล่นได้อย่างมาก2 สไตล์ตามแต่ชนิดของแคมเปญที่เราทำเช่นหากเราทำแนวสืบสวนเราก็เลือกพูดคุยและสำรวจหากเราเลือกแนวการเมืองหรือสงครามก็อาจจะเป็นการพูดคุยและการต่อสู้เป็นต้นการที่เราเลือกทำทั้ง3 สไตล์ใน1เซสชันนั้นมันมากเกินไปและจะทำให้เกิดการสับสนหรือเสียเวลาเพราะสไตล์ทั้ง3นี้มีความแตกต่างกันในแง่ของระบบทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนสไตล์เพลเยอร์จำต้องตั้งตัวกันใหม่ถึงวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไปกลางเซสชันโครงสร้างนั้นโดยปกติแล้วเรามักจะได้ยินกันในหมู่นักเล่น TRPG ว่าเรียลโรดนั้นไม่ดีและแซนด์บ็อกซ์นั้นมันดีจริงๆแล้วผมต้องขอยืนยันด้วยตัวเองเลยว่านั่นเป็นความเชื่อที่ผิดตัวผมนั้นเชื่อว่ามันไม่มีอะไรดีหรืออะไรที่มันแย่ไปกว่ากันหากแต่เป็นอะไรที่มันเหมาะสมกว่ากันตั้งหากผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะเห็นเหมือนกับผมหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้จบแล้วในการอธิบายนี้ตัวโครงสร้างเนี่ยผมจะขออธิบายให้เห็นภาพโดยผมเนี่ยจะแสดงภาพตัวอย่างเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมๆก็แล้วกันใน1บล็อกเนี่ยคือสถานที่หรืออีเวนท์ที่มันสำคัญต่อเนื้อเรื่องเป็นอย่างมากและเรากำหนดให้เพลเยอร์เจอมันไม่ว่ายังไงก็ตามโดยบล็อกพวกนี้เนี่ยผมจะขอแบ่งเป็นปริมาณยิ่งเรามีปริมาณบล็อกเยอะเท่าไหร่แคมเปญมันจะยิ่งยาวขึ้นเท่านั้นกับคุณภาพหรือก็คือสไตล์การเล่นของบล็อกนั้นที่เราต้องการให้เพลเยอร์เล่นมันผมจะขอยกตัวอย่างดังนี้สมมุติว่าตัวผม GM เนี่ยอยากจะทำเควสง่ายๆสั้นๆขึ้นมาสักเควสหนึ่งเช่นผมต้องการให้กลุ่มนักผจญภัยหรือก็คือผู้เล่นเนี่ยไปช่วยเด็กสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านที่โดนกอบลินจับตัวไปเพราะอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยกำหนดสไตล์ของเควสนี้เป็นการต่อสู้และการพูดคุยทุกท่านอาจจะคิดว่าตามรอยพวกกอบลินไปเนี่ยมันไม่ใช่การสำรวจหรอกเหรอขอให้ทุกท่านใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายทุกอย่างให้ทุกท่านเข้าใจเองเมื่อถึงเวลาเอาล่ะเมื่อกำหนดสไตล์การเล่นได้แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มเรื่องของโครงสร้างกันเลยเราเนี่ยเริ่มด้วยการสร้างบล็อกเนื่องมาจากผมเนี่ยทำเควสสั้นๆนะดังนั้นเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันก็ควรจะเรียบง่ายผมย้ำนะครับว่าที่เรียบง่ายเนี่ยคือโครงสร้างนะครับไม่ใช่เนื้อเรื่องเมื่อผมดูเควสและสไตล์โดยรวมแล้วเนี่ยผมก็เลยแบ่งมันง่ายๆออกเป็นดังนี้นะบล็อกแรกพูดคุยกับคนในหมู่บ้านบล็อก2เป็นการเดินทางไปรังของกอบลินและต่อสู้นิดหน่อยบล็อก3เนี่ยเข้ารังของกอบลินและเจอบอสช่วยเด็กสาวออกมาบล็อก4เนี่ยเป็นการพากลับมาเพื่อที่จะพูดคุยส่งเควสเหตุการณ์ที่ผู้เล่นเจอในเซสชันเนี่ยก็จะเป็นเช่นนี้ไล่ตั้งแต่บล็อกแรกจนไปถึงบล็อกสุดท้ายและแคมเปญก็จะจบลงจุดวิเคราะห์แรกที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือบล็อกพวกนี้เนี่ยมันเป็นได้ทั้งสถานที่และอีเวนต์จากตัวอย่างเนี่ยทุกท่านจะเห็นผมเนี่ยกล่าวถึงตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านกอบลินเด็กหญิงเพราะแน่นอนเนื้อเรื่องและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะวนอยู่รอบตัวละครหลักหรือก็คือตัวผู้เล่นนั่นเองดังนั้นตัวละครที่ปรากฏขึ้นในบล็อกนั้นเนี่ยจะอยู่ตามสถานที่หรืออยู่ตามอีเวนต์ก็ได้ตามแต่ความเหมาะสมอย่างบล็อกแรกเนี่ยพูดคุยกับคนในหมู่บ้านทุกท่านจะคิดว่ามันเป็นสถานที่และผู้เล่นจะต้องเดินไปเคาะประตูบ้านเพื่อจะพูดคุยกับคนทีละคนแต่จริงๆแล้วความตั้งใจของผมก็คือเมื่อผู้เล่นเดินทางเข้ามาในหน้าหมู่บ้านเนี่ยผมอยากให้ชาวบ้านวิ่งกันมารวมล้อมกลุ่มผู้เล่นไว้อ้อนวอนผู้เล่นให้ไปช่วยเด็กสาวนะหากผู้เล่นอยากจะถามใครหรืออะไรก็ถามได้เลยเพราะทุกคนเนี่ยเขาก็มารวมกองกันอยู่ตรงนี้หมดแล้วหากจะถามผมว่าทำไมถึงให้มันเป็นอีเวนต์แทนที่จะเป็นสถานที่ล่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องนึกให้ออกนะฮะว่าประเด็นสำคัญของแคมเปญนี้มันคืออะไรมันไม่ใช่การไปนั่งไล่คุยกับชาวบ้านทีละคนแต่มันเป็นการไปตบกอบลินไปช่วยเด็กสาวต่างหากเพราะอย่างนั้นในบล็อกที่3เนี่ยการเจอบอสผมถึงทำให้มันเป็นสถานที่ให้บอสและกรงขังเด็กสาวเนี่ยมันอยู่ในห้องของบอสเพื่อความอลังการให้มันเนี่ยเป็นจุดสำคัญของแคมเปญผมว่าทุกท่านคงจะสังเกตเห็นแล้วนะว่าจากตัวอย่างที่ผมได้อธิบายไปนั้นนะมันก็คือ one shot real road หากจะถามผมว่าทำไมถึงใช้การ real road
และเลือกสไตล์การพูดคุยมากกว่าการสำรวจนะเหรอเพราะว่าจริงๆแล้วการสำรวจเนี่ยมันเสียเวลามากเกินไปผมจะขอยกตัวอย่างจากบล็อกที่2การเดินทางไปรังกอบลินหากผมเลือกการสำรวจนั่นหมายความว่าผู้เล่นเนี่ยอาจจะเดินหาเบาะแสตามจุดต่างๆในป่าอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างอาจจะเกี่ยวข้องบ้างไม่เกี่ยวข้องบ้างเพราะหากเราทำเป็นการสำรวจเนี่ยก็หมายถึงเราทำบล็อกนั้นน่ะมันเป็นสถานที่หากเราจะบอกว่าทุกที่ที่ไปเนี่ยเจอเบาะแสหมดเลยหรือผู้เล่นเจอทุกสถานที่ที่เราเตรียมไว้หมดเลยในกรอบเวลาวันช็อตเนี่ยผมก็จะต้องถามทุกท่านว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะสำรวจไปทำไมมันจะเป็นการสำรวจตรงไหนหรือหากเราเรียกมันว่ามันเป็นการสำรวจแล้วมันเป็นการสำรวจที่ดีหรือไม่แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยทุกท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดการให้ผู้เล่นทอยเช็คระหว่างเดินทางสักที2ทีแล้วมันส่งผลบางอย่างคงจะบอกได้ว่ามันเป็นการสำรวจก็จริงแต่ว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มากพอที่จะเอามาสรุปองค์รวมของบล็อกนั้นๆว่ามันเป็นการสำรวจดังนั้นจากตัวอย่างที่ผมกล่าวมาผมจึงสรุปให้ทุกท่านฟังได้ว่าการสำรวจนั้นเสน่ห์ของมันก็คือการที่ได้เดินทางไปเจอสิ่งใหม่ๆทางเลือกความรู้และไอเทมใหม่ๆการเล่นวันช็อตที่เรามีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวนั้นไม่เหมาะกับการสำรวจเว้นแต่ว่าชนิดของวันช็อตที่เราสร้างขึ้นมานั้นมันเหมาะสมกับมันเช่นทีมสืบสวนในเกาะร้างหรือทีมวิ่งหนีเอาตัวรอดหนีเฮอร์เรอร์แบบเลิฟคลาฟเป็นต้นต่อมาคือการเรียลโรดถามว่าวันช็อตจำเป็นต้องเป็นเรียลโรดอย่างเดียวไหมผมก็คงจะตอบว่าไม่คุณสามารถทำเป็นลีเนียร์ซึ่งให้ทางเลือกแก่ผู้เล่นได้บ้างเล็กน้อยเช่นอย่างในบล็อกที่3เจอบอสจะทำให้บอสกอบลินจริงๆแล้วเนี่ยต้องการเจรจากับหมู่บ้านเนื่องมาจากชาวบ้านนั้นได้บุกรุกทำลายป่าทำลายสมดุลธรรมชาติแต่ตัวกอบลินเนี่ยไม่อาจจะเจรจาได้สำเร็จอันเนื่องมาจากหัวหน้าหมู่บ้านอันแสนโลภมากและกลุ่มลูกน้องของเขาเนี่ยจึงทำให้กอบลินเนี่ยไม่มีทางเลือกต้องบุกเข้าไปจับตัวประกันเพื่อใช้ในการเจรจาต่อรองผู้เล่นจึงอาจจะมีทางเลือกว่าจะเข้าไปตีบอสกอบลินช่วยเด็กสาวกลับไปหรือจะกลับไปจัดการกับบอสหัวหน้าหมู่บ้านแทนจากตัวอย่างการทำวันช็อตนั้นหากเราต้องการให้มันจบลงได้ดีในเซสชั่นเดียวจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถให้อิสระทุกอย่างกับเพลเยอร์ได้ขนาดนั้นแต่อย่าเข้าใจผิดนะครับเรียลโรดคือการที่เราไม่มีช้อยให้ผู้เล่นแต่ไม่ใช่การบังคับผู้เล่นนะครับหากบล็อกไหนเรากำหนดให้สู้เราก็ต้องสู้เพียงแต่ว่าจากการกระทำของผู้เล่นนั้นเราจะได้สู้ในรูปแบบไหนก็เท่านั้นเองเช่นผู้เล่นอาจจะหลอกหัวหน้าหมู่บ้านได้สำเร็จว่าพบทองในรังกอบลินเราก็อาจจะให้หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยส่งลูกน้องออกไปบางส่วนเพื่อไปเอาทองกลับมาผู้เล่นเนี่ยก็จะได้สู้กับบอสหัวหน้าหมู่บ้านที่มีลูกน้องน้อยลงเป็นต้นในส่วนของโครงสร้างนี้เนี่ยเราสามารถใช้เทคนิคต่างๆเพื่อให้เพลเยอร์เนี่ยรู้สึกมีอิสระในการกระทำขณะที่เรายังคงโครงสร้างไว้ได้อยู่นั่นเองถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ใช่คลิปการแชร์เทคนิคนะแต่เป็นคลิปอธิบายโครงสร้างนะเพราะงั้นเนี่ยผมจะขอเก็บเทคนิคไว้ในคลิปต่อๆไปนะครับผมว่าทุกท่านเนี่ยน่าจะเข้าใจเรื่องวันช็อตและเรียลโรดกันเป็นอย่างดีแล้วนะฮะสิ่งต่อไปที่ผมอยากให้คำแนะนำก็คือวันช็อตเนี่ยด้วยเวลาเล่นเพียง4ชั่วโมงเนี่ยเราควรทำอย่างมากนะฮะก็สัก 4-6 บล็อกก็พอนะฮะและหากจะมีการต่อสู้เนี่ยและมันเป็น TRPG ที่เน้นระบบการต่อสู้ที่และกินเวลานานอย่าง Dungeons and Dragons เนี่ยเราทำแค่ 1-2 การต่อสู้ก็พอทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจำนวนบล็อกหรือจำนวนการต่อสู้ขึ้นอยู่กับ TRPG ที่เราเล่นบาง TRPG ก็มีคำแนะนำที่เชื่อถือได้ขณะที่บาง TRPG ก็ไม่มีคำแนะนำให้ต้องอาศัยประสบการณ์เอาเองหัวข้อต่อมาช็อตแคมเปญช็อตแคมเปญในแง่ของโครงสร้างแล้วมันคือการทำวันช็อตหลายครั้งนั่นเองอย่างไรก็ตามเมื่อมันเป็นการเล่นช็อตแคมเปญในระดับ 4-6 เซสชั่นขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะมีอิสระมากกว่าในแง่ของการทำแคมเปญเช่นการกำหนดแนวทางในการเล่นของบล็อกต่างๆบางเซสชันเนี่ยเราอาจจะกำหนดให้สไตล์เป็นแค่การพูดคุยอย่างเดียวให้ได้โรลเพลย์กันอิ่มๆเลยก็มีและการเล่นต่อ1ครั้งต่อ1แคมเปญเนี่ยเขาจะได้อารมณ์ที่มันครบรสและลึกซึ้งกว่าความผิดพลาดของ GM ก็อาจจะน้อยกว่าอันเนื่องจาก GM นั้นมีเวลาคิดและปรับแก้ทุกอย่างระหว่างรอที่จะเล่นเซสชั่นหน้าถัดไปจากการที่ทุกท่านได้ยินเนี่ยทุกท่านคงมีคำถามในหัวว่าถ้ามันดีกว่าวันช็อตขนาดนั้นทำไมคนถึงไม่เป็นเล่นกันแต่ช็อตแคมเปญล่ะคำตอบก็คือเวลาการที่เราจะรวบรวมคน 5-9 คนมานั่งเล่นด้วยกันเป็นเวลา6ครั้งรวม24ชั่วโมงได้นั้นมันยากมากยิ่งไม่ต้องพูดถึง
มือใหม่ที่เขาแค่อยากมาลองเล่นดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงดังนั้นจึงไม่แปลกหากเราจะเห็นเควสมากมายในการเล่นออนไลน์และออนไซต์ซึ่งมีเวลาเล่นมากกว่าออนไลน์ถึง2เท่านั้นส่วนมากจะเป็นเควสวันช็อตดังนั้นนี่จึงเป็นคำแนะนำของผมนะแก่คนที่สนใจจะเล่น TRPG ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพลเยอร์หรือ GM ก็ตามถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เริ่มที่ช็อตแคมเปญมากกว่าวันช็อตหรืออย่างน้อยก็เป็นวันช็อตที่ร้านบอร์ดเกมเพื่อทุกท่านเนี่ยเข้าถึง TRPG ได้อย่างแท้จริงขณะเดียวกันสำหรับ GM หน้าใหม่ผมแนะนำทุกท่านนะให้เริ่มทำแคมเปญด้วยช็อตแคมเปญมากกว่าวันช็อตอย่าไปคิดว่าการทำเนื้อเรื่องสั้นๆนั้นง่ายกว่าการทำยาวๆอันเนื่องมาจากการทำให้เนื้อเรื่องรวมถึงการเล่นให้สนุกนั้นในกรอบขีดจำกัดของวันช็อตนั้นค่อนข้างยากจำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์และความรู้ด้านกฎหรือเทคนิคต่างๆเป็นอย่างดีเอาล่ะเรามาต่อกันสำหรับโครงสร้างที่เหมาะสมแก่การทำช็อตแคมเปญนั่นก็คือการทำลีเนียร์หรือในที่นี้ก็คือการให้ทางเลือกแก่ผู้เล่นและอาจเป็นไปได้ว่าจะมีฉากจบที่หลากหลายหากทุกท่านจำตัวอย่างที่ผมอธิบายไปในวันช็อตกันได้ถึงไงไปสู้กับบอสหัวหน้าหมู่บ้านที่ผมบอกว่าตรงไหนที่ต้องสู้มันก็ต้องสู้แต่จริงๆแล้วตัวลีเนียร์จริงๆไม่ว่าจะเป็นช็อตแคมเปญหรือว่าลองแคมเปญก็ตามเมื่อเราให้ทางเลือกกับผู้เล่นแล้วเรายังสามารถให้อิสระในการเลือกสไตล์ให้แก่ผู้เล่นได้เพิ่มเติมอีกด้วยเช่นเมื่อเราเพลเยอร์ได้รับรู้ความจริงและได้เดินทางกลับไปหาหัวหน้าหมู่บ้านอันโลภมากแล้วพวกเขาก็ได้ทำการข่มขู่หัวหน้าหมู่บ้านหยุดการกระทำบุกรุกป่าของเจ้าซะเหมือนเราจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มันจัดการเจ้าและหากเพลเยอร์ทำได้ดีเราก็จะสามารถพิจารณาเปลี่ยนสไตล์ของบล็อกนี้จากการต่อสู้เป็นการพูดคุยแทนได้เช่นหัวหน้าหมู่บ้านอาจจะบอกว่าที่ข้าต้องทำแบบนี้ก็เพราะข้าถูกเอาคุณนางบีบลงมาเขาต้องการให้เราจ่ายภาษีเป็นจำนวนมากหากข้าไม่ทำอย่างนี้เราทั้งหมดก็จะโดนยึดที่ดินและอดตายกลายเป็นคนไร้บ้านสไตล์ของบล็อกนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากการต่อสู้เป็นการพูดคุยแทนและเนื้อเรื่องก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆแต่แขนงเป็นทางเลือกต่อไปผมว่าทุกท่านคงพอจะนึกภาพกันออกแล้วว่าลีเนียร์เนี่ยมันคือโครงสร้างแบบไหนทุกท่านก็เห็นภาพบล็อกพวกนี้ที่ต่อกันเป็นรากไม้นี้แล้วใช่ไหมใช่แล้วครับพวกนี้ก็คือแซนบ็อกที่ผมยกแซนบ็อกขึ้นมากล่าวต่อจากลีเนียร์ในช่วงช็อตแคมเปญนั้นไม่ได้หมายความว่าช็อตแคมเปญนั้นควรที่จะทำแซนบ็อกแต่อย่างใดช็อตแคมเปญนั้นทำแซนบ็อกได้แต่ไม่ควรทำผมจะอธิบายทุกท่านฟังเองแซนบ็อกหากจะบอกว่าแซนบ็อกประกอบไปด้วยโครงสร้างลีเนียร์ที่หลากหลายก็ไม่ผิดนักหากจะบอกว่าแซนบ็อกมีอิสระอยากไปที่ไหนก็ได้อยากทำอะไรก็ทำแต่แท้จริงแล้วเมื่อเพลเยอร์ทำการเลือกที่จะกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งตัว GM ก็ต้องทำการสร้างเนื้อเรื่องสร้างเรื่องราวเพื่อบ่งบอกถึงผลลัพธ์ของการกระทำของเพลเยอร์อยู่ดีอันนำไปสู่โครงสร้างหลักของลีเนียร์และหากจะถามว่าแซนบ็อกคือลีเนียร์ใช่หรือไม่ผมก็คงจะต้องตอบว่าไม่ใช่ครับการจะสร้างแซนบ็อกขึ้นมาสักแคมเปญหนึ่งเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไรอยากจะนำเพลเยอร์ไปสู่เรื่องราวสุดอีพิกและน่าจดจำแซนบ็อกของเราก็คงจะเต็มไปด้วยโครงสร้างลีเนียร์และเรียลโรดผสมกันไปเพื่อให้มันเป็นสตอรี่ที่ดีและน่าจดจำหรือหากคุณอยากแค่ให้เพลเยอร์มาผจญภัยร่วมกันมามีเวลาที่ดีร่วมกันในโลกอันกว้างใหญ่และสวยงามไม่ได้มีจุดหมายอะไรเป็นพิเศษโครงสร้างก็อาจจะเป็นลีเนียร์ทั้งหมดไปเลยก็ได้ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยแซนบ็อกมันต่างจากลีเนียร์ตรงไหนผมคงจะต้องบอกว่าเส้นลีเนียร์ในตัวแซนบ็อกนั้นน่ะมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักเสมอไปหรือที่ภาษาเกมเขาเรียกกันว่าไซด์เควสหรือเควสย่อยนั่นเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้แซนบ็อกต่างจากลีเนียร์ก็คือนิยามของมันโดยทั้งหมดนั้นขึ้นกับคำหนึ่งเพลเยอร์หากจะบอกว่าเรียลโรดสนใจพล็อตเป็นหลักลีเนียร์สนใจเพลเยอร์บ้างแซนบ็อกคือแคมเปญหนึ่งซึ่งขึ้นอยู่กับเพลเยอร์เป็นหลักและแน่นอนว่าเมื่อเราตามใจเพลเยอร์เนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือการด้นสดหรือการอิมพอไวส์และนั่นหมายถึงเราเนี่ยไม่สามารถเตรียมโครงสร้างเอาไว้ได้ทำได้อย่างมากคือการดึงโครงสร้างอื่นที่เราเตรียมมาไว้ล่วงหน้าหรือที่เราเคยทำมาก่อนจากประสบการณ์เอามาใช้หน้างานเพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยการทำแซนบ็อกเนี่ยจึงมักจะมากับรูปแบบการเล่น Theater of the Mind เสมอดังนั้นด้วยความหมายของตัวแซนบ็อกและกรอบเวลาอันจำกัดของช็อตแคมเปญเราจึงไม่ควรสร้างไซด์เควสที่ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักขึ้นมา
เอาล่ะเรามาถึงคำสุดท้ายกันลองแคมเปญเหมือนที่ทุกท่านได้ฟังกันไปในแซนด์บ็อกซ์ว่าเราพูดถึงลองแคมเปญเรื่องเวลานั้นไม่ต้องพูดถึงเลยเราสามารถแม้กระทั่งหยุดตัวละครใดตัวละครหนึ่งที่ผู้เล่นไม่ว่างเล่นไว้ก่อนด้วยเหตุผลส่วนตัวอะไรก็ตามและดำเนินการเล่นต่อด้วยปาร์ตี้ที่เหลือได้เพราะถึงจะขาดเป็น 1-2 เซสชั่นมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อยู่แล้วหากเราเล่นกันในระดับ 30 เซสชั่นโครงสร้างที่เหมาะสมก็คงไม่พ้นแซนด์บ็อกซ์ที่มีลีเนียและเรียลโรดอยู่ข้างในส่วนของเควสหลักหากแต่ปัญหาใหญ่ของการทำลองแคมเปญนั้นไม่ได้อยู่ที่โครงสร้างแต่อยู่ที่ส่วนของเนื้อเรื่องทุกท่านลองนึกภาพการดูซีรีส์สัก30 ตอนมันย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ทุกท่านจะรู้สึกสนุกเท่ากันทุกตอนไม่ว่าภาพรวมของซีรีส์นั้นมันจะดีแค่ไหนก็ตามแน่นอนว่าปาร์ตี้ที่มาเล่นลองแคมเปญกับท่านเนี่ยมันก็ควรเป็นคนที่เข้ากันได้ดีรู้จักกันในระดับหนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็คงเลี่ยงความเบื่อหน่ายหรือการหลงลืมในเนื้อเรื่องไปไม่ได้เช่นเดียวกันเอาละครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับส่วนของโครงสร้างก่อนที่เราจะไปขึ้นคลิปใหม่ในส่วนของเนื้อเรื่องและ world building นั้นเนี่ยผมจะต้องขอสรุปให้ทุกท่านฟังไว้ก่อนนะครับ one shot นั้นเหมาะสำหรับโครงสร้างเรียลโรดและสามารถมีลีเนียได้บ้างนิดหน่อยช็อตแคมเปญเหมาะสำหรับการทำโครงสร้างลีเนียและลองแคมเปญเนี่ยเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมทุกท่านสามารถกด subscribe ความสะดวกในการติดตามคลิปต่อๆไปสำหรับท่านที่ไม่รู้นะครับว่าคลิปต่อไปของซีรีส์ How to GM เนี่ยมันจะเป็นอะไรเนี่ยทุกท่านสามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะอยู่แถวๆนี้นะฮะ ว่าคลิปสำหรับคลิปแรกของเรานะของซีรีส์ How to GM นะฮะในคลิปนั้นเนี่ยจะมีบอกไว้นะครับว่าในซีรีส์นี้เนี่ยจะทำคลิปอะไรบ้างนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ